สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Master Craft ฝีมือแม่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะวิธีการทำโมบายนะคะกระดิ่งลมนะคะง่ายๆแต่น่ารักแบบนี้ค่ะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีเชือกล่มแบนนะคะใช้สีสันตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะแบบไหนก็ได้นะคะขนาดของเชือกล่มแบนจะอยู่ที่3 มิลนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็นะคะเข็มโครเชต์ค่ะที่ใช้ค่ะก็จะเป็นทิวลิป2 หัวสีทองนะคะแบบนี้นะคะเราจะใช้เบอร์5/0นะคะหรือประมาณ3 มิลนะคะแล้วก็จะมีเบอร์1นะคะหรือ1.6 mm ด้วยนะคะเอาไว้สำหรับเกี่ยวนะคะเกี่ยวไหมให้รอดผ่านนะคะอย่างเช่นไว้เกี่ยวตรงนี้ค่ะสายของกระดิ่งลมนะคะเอาไว้ให้รอดผ่านไปไหมเข้ามานะคะสำหรับเก็บงานนั่นเองนะคะแล้วก็นะคะจะมีนะคะกำไลค่ะตรงนี้จะใช้เป็นกำไลพลาสติกนะคะเป็นกำไลแข็งก็ได้นะคะหรือกำไลนิ่มก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆจัดหามาได้นะคะขนาดของกำไลก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะก็ตามแต่เพื่อนๆหาได้นะคะอย่างเช่นเป็นลูกปัดนะคะไข่มุกแบบนี้ค่ะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่เราจะมาใช้ในการตกแต่งค่ะแล้วก็จะมีนะคะส่วนของดอกเล็กๆนะคะดอกสำเร็จค่ะตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถนะคะที่จะจัดหาเอามาใช้ค่ะในการตกแต่งงานของเราได้นะคะแล้วก็กระดิ่งค่ะอันนี้จะเป็นกระดิ่งลมจีนนะคะเป็นกระดิ่งฮวงจุ้ยค่ะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นกระดิ่งลมแบบนี้ก็ได้ค่ะสีทองแดงได้หมดเลยนะคะแล้วก็มีค่ะริบบิ้นผ้าซาตินนะคะเข็มกับได้นะคะเอาไว้เก็บงานนะคะแล้วก็กรรไกรค่ะอุปกรณ์ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะในการสร้างสรรค์กระดิ่งลมเรียกทรัพย์นะคะเอาไว้แขวนที่ชายระเบียงหลังคาระเบียงบ้านหรือประตูหน้าต่างก็ได้นะคะเวลาเปิดประตูเข้ามามันก็จะมีเสียงสั่นของกระดิ่งลมแบบนี้ค่ะหรือแขวนที่ชานบ้านชานหลังคานะคะชายคาหลังคาค่ะก็ได้ค่ะเวลาลมพัดก็จะเกิดการสะบัดแบบนี้นะคะเกิดเสียงค่ะก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะคะอยากจะขอฝากช่องไว้กับเพื่อนๆสักนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาใหม่เป็นครั้งแรกนะคะก็ขอ1 กำลังใจค่ะในการกดติดตามนะคะหรือกด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะคะให้กับทางช่องได้ผลิตผลงานดีๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันในคลิปหน้าค่ะหากเพื่อนๆนะคะเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปกันได้เลยค่ะขั้นตอนที่นะคะเราจะขึ้นงานบนกำไลนะคะที่เราเตรียมมานะคะเราหยิบปลายไหมขึ้นมานะคะซึ่งเราใช้เป็นเชือกล่มนะคะขนาด3 มิลนะคะเป็นเชือกล่มแบนนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเราเอาปลายไหมนะคะมาวางไว้ใต้กำไลแบบนี้ค่ะเข็มที่ใช้ก็เบอร์5/0นะคะเอาเข็มลอดใต้กำไลนะคะเกี่ยวไหมผ่านใต้ห่วงกำไลมานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะลอดห่วงบนเข็มค่ะจากนั้นนะคะเราเอาปลายไหมนะคะมาพันอ้อมด้านหน้าของเข็มนะคะวกลงไปแบบนี้ค่ะแล้วก็ขึ้นโซ่1นะคะ
เป็นการขึ้นโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ล็อกงานนะคะล็อกปลายไหมไปด้วยในตัวแบบนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะหรือคอทอลงไปบนห่วงของกำไลนะคะทั้งหมดจำนวน 40x ค่ะ1 2 3 4เก็บปลายไหมไปพร้อมกันเลยนะคะ5 6 7 8 9 10ค่ะเราจะถัก x นะคะจนสุดห่วงของกำไลนะคะจำนวนทั้งหมด 40x นะคะค่ะ39 40เราถักมาได้ 40x แล้วนะคะให้เราจบแถวด้วยการ C นะคะที่หลักที่เป็นโซ่ที่เราขึ้นไว้นะคะคือหลักตรงนี้ค่ะเราจะจิ้มที่2เส้นของโซ่เลยนะคะโซ่หนึ่งที่เราขึ้นงานไว้นะคะแบบนี้ค่ะเกี่ยวไหมค่ะผ่านหลักมาเลยนะคะค่ะแล้วก็ผ่านห่วงมาเลยค่ะแถวที่1เราก็ได้ 40x แล้วนะคะต่อไปนะคะแถวที่2นะคะเราทำโซ่2ค่ะเราจะถักทีนะคะหรือครึ่งพอ1คอนั่นเองนะคะโดยการพันหัวเข็มนะคะ1ครั้งค่ะแล้วก็จิ้มที่ห่วงนะคะห่วงของหลักนะคะแบบนี้ค่ะเราจะเห็นว่าเป็นโซ่ขึ้นแบบนี้นะคะเราจะเห็นเป็นเส้นด้านนอกนะคะแล้วก็เส้นด้านในแบบนี้ค่ะเราจะใช้หลักที่เป็นเส้นด้านนอกนะคะแบบนี้นะคะเกี่ยวไหม1ครั้งค่ะจะเห็น3ห่วงบนเข็มนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมปลดทั้ง3ห่วงบนเข็มเลยค่ะเราก็ได้ครึ่งพอ1คอนะคะหรือทีนั่นเองนะคะเราก็ถักทีแบบนี้นะคะไปจนครบทุกหลักเลยนะคะที่หลักที่เป็นเส้นด้านนอกนะคะแบบนี้ค่ะอย่าลืมพันหัวเข็มนะคะเราถักทีนะคะ5ทีนะคะหรือ5หลักนั่นเองนะคะ1 2 3 4 5ค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่1ขั้นระหว่างช่วงลายนะคะเราก็ทำทีในหลักถัดไปอีกนะคะ5ทีนะคะ1 2 3 4 5โซ่1ค่ะเราจะถักทีแบบนี้นะคะจะได้ทีทั้งหมดนะคะ8ชุดนะคะได้1ทีแล้วค่ะอันนี้เรากำลังทำชุดที่3นะคะ2ที3 4 5ได้มา3ชุดแล้วนะคะแล้วก็โซ่ขั้นนะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนได้ทั้งหมด8ชุดค่ะ2 3 4 5ค่ะชุดที่8นะคะเราถักทีมาครบ5หลักแล้วนะคะต่อไปก็โซ่1ค่ะเพื่อขั้นระหว่างลายนะคะเราจบแถวนะคะที่2ด้วยการทำ C นะคะที่หลักโซ่นะคะโซ่ที่2นะคะที่เราขึ้นไว้ค่ะนี่ค่ะเกี่ยวไหมผ่านเลยนะคะผ่านห่วงเลยนะคะเราก็ได้งานเป็นลักษณะแบบนี้นะคะของแถวที่2นะคะ
ต่อไปนะคะในแถวที่3นะคะเราจะทำ C นะคะหรือเลื่อนห่วงไปนะคะจำนวนทั้งหมด3หลักค่ะหลักแรกตรงนี้เลยนะคะ1 2 3ค่ะเราจะเหลืออยู่1และก็2นะคะแล้วก็จะเป็นโซ่นะคะตรงนี้นะคะเราจะถัก F นะคะลงไปในโซ่1นะคะตรงนี้นะคะจำนวนทั้งหมด7 F ด้วยกันนะคะโดยการข้าม1หลัก2หลักนะคะแล้วก็มาทำ F ลงไปในหลักที่เป็นโซ่จำนวนทั้งหมด7 F นะคะพันหัวเข็มเลยค่ะ1 2 3ก็4 5 6 7ค่ะลักษณะก็จะเป็นรูปพัดนะคะแบบนี้ค่ะแล้วเราจะจบ C นะคะโดยการข้าม2หลักนะคะ1 2แล้วก็มาจิ้มหลักที่3นะคะทำ C เลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะทำ 7F ลงไปที่หลักโซ่อีกเช่นกันนะคะโดยการข้าม2หลักนะคะ1 2แล้วก็มาทำ 7F นะคะ1 2 3 4 5 6แล้วก็7ค่ะจากนั้นนะคะข้าม2หลักนะคะ1 2มาจิ้มหลักที่3นะคะจบลายด้วย C ค่ะแบบนี้นะคะเราก็จะได้เป็นพัดนะคะจำนวนทั้งหมดเดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด8พัดด้วยกันนะคะเพราะว่าเรามีทั้งหมด8ชุดนะคะเดี๋ยวเราจะทำจนถึงชุดสุดท้ายเลยค่ะเรามาทั้งหมด7ชุดแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7ต่อไปเป็นชุดที่8นะคะ1 2 3 4 5 6 7เราได้ F ทั้งหมด 7F 2 4 6 7ค่ะข้าม2หลักนะคะ1 2แล้วก็มาจิ้มหลักที่3นะคะC ค่ะแล้วก็โซ่1นะคะเราได้มาทั้งหมด8พัดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักนะคะในส่วนของสายของโมบายนะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเราถักด้วยโซ่นะคะจำนวนทั้งหมด50โซ่ค่ะถักขึ้นไปเลยค่ะเราได้มา1โซ่แล้วนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเราถักโซ่มาทั้งหมด50โซ่แล้วนะคะเราจะมาจบ C นะคะของสายโมบายนะคะด้วย C ที่หลักแรกที่เราได้ขึ้นโซ่เอาไว้นะคะ
เราอย่าให้สายโซ่กลับด้านนะคะ พอเราจัดสายโซ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาซีที่หลักเดิมเลยนะคะที่เราขึ้นโซ่ไว้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไม้ผ่านห่วงบนเข็มเลยค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งล็อกงานเลยค่ะดึงไหมขึ้นมายาวสักนิดนึงนะคะพอสมควรค่ะจากนั้นค่ะเราก็ตัดได้เลยค่ะเราได้ในส่วนของตัวโมบายแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะทำในส่วนของการตกแต่งรอบโมบายนะคะเราจะใช้ริบบิ้นนะคะสีขาวค่ะให้เราตัดริบบิ้นสีขาวนะคะขนาดความยาวประมาณ50เซนติเมตรนะคะแบบนี้ค่ะแล้วเราเอามาร้อยนะคะส่วนของโมบายค่ะลักษณะเป็นแบบนี้เราจะให้ตรงสายของโมบายนะคะเป็นแกนนะคะแกนกลางนะคะลากมาจนถึงตรงนี้จะได้ทั้งหมดพัดข้างละ4 1 2 3 4นะคะแล้วก็1 2 3 4อันนะคะเราจะเริ่มที่ด้านล่างก่อนนะคะใช้เข็มโครเชต์เบอร์5ค่ะในการเกี่ยวริบบิ้นขึ้นมานะคะไม่ให้สายของริบบิ้นบิดนะคะในส่วนของระหว่างตรงมุมของกีบพับนะคะเราจะให้สายริบบิ้นมาพาดอยู่แบบนี้นะคะดังนั้นเราก็ต้องเกี่ยวลงไปนะคะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะจัดริบบิ้นทั้งสองข้างนะคะให้ได้กึ่งกลางนะคะค่ะลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆร้อยริบบิ้นลงไปทีละข้างนะคะต่อไปเราก็มาที่มุมพัดอีกด้านหนึ่งแล้วก็เกี่ยวริบบิ้นอีกฝั่งหนึ่งลอดผ่านมาค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็เกี่ยวลงค่ะได้แบบนี้นะคะทำต่อไปทีละข้างนะคะค่ะลักษณะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะร้อยไปให้รอบของโมบายเลยนะคะเราร้อยริบบิ้นมารอบแล้วนะคะทีนี้ปลายของริบบิ้นที่เหลือนะคะให้เราผูกค่ะเป็นเงื่อนตายเลยนะคะแต่เราจะไม่ผูกให้
อบของริบบิ้นพับนะคะ เราก็ผูกให้สวยงามนิดนึงลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราจะผูกโบนะคะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะผูกโบเองเลยก็ได้นะคะหรือใช้โบสำเร็จนะคะมาเย็บติดเลยก็ได้ค่ะแต่เดี๋ยวอันนี้เราจะผูกโบเลยนะคะจัดโบให้สวยงามนะคะแล้วก็ดึงให้แน่นนะคะเมื่อเราได้โบสวยงามแล้วนะคะเราจัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใช้ได้ค่ะที่เราร้อยเอาไว้นะคะใช้แค่เส้นเดียวนะคะผูกปมเลยค่ะแล้วเราก็จะมาเย็บนะคะตรงโบตรงนี้ค่ะให้แน่นเพื่อป้องกันโบหลุดนะคะหรือเพื่อนๆจะใช้กาวยิงก็ได้นะคะตรงนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็ตัดสายของริบบิ้นผ้าตามยาวตามความเหมาะสมนะคะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะตกแต่งนะคะขอบของโมบายนะคะด้วยดอกไม้นะคะดอกเล็กที่เราเตรียมไว้หรือจะเป็นลูกปัดก็ได้นะคะตามแต่เพื่อนๆชอบนะคะว่าเราอยากจะประดับแบบไหนนะคะเราก็จัดหาได้เลยค่ะเราใช้ได้นะคะส่วนเข็มแล้วก็ขมวดปลายให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็หยิบดอกเล็กนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะเราจะเริ่มเย็บนะคะตรงฝั่งด้านนี้ก่อนนะคะจะเย็บในส่วนที่เป็นใต้ของพัดตรงนี้นะคะให้เราคว่ำงานแบบนี้ค่ะเราจะใช้เข็มนะคะเย็บลงไปให้ติดกับตัวไหมที่เป็นเชือกแบนนะคะแล้วก็ตัวริบบิ้นนะคะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะซ้อนขึ้นมาค่ะแล้วก็แทงทะลุขึ้นมาที่งานด้านบนนะคะตรงส่วนของมุมนะคะของพัดตรงนี้ค่ะค่ะแล้วก็ที่ตัวของดอกนะคะเราก็จะคว่ำนะคะแล้วก็เอาเข็มจิ้มทะลุแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ใช้เข็มนะคะจิ้มลงไปที่ปลายของพัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พลิกงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ซ่อนปลายได้นะคะลงไปในไหมแบบนี้ค่ะ ไม่ให้เห็นได้ขาวนะคะ จนมาถึงพัดอีกชุดหนึ่งนะคะ เราแทงขึ้นมาค่ะแบบนี้ค่ะ ระวังได้จะพันกันนะคะ แล้วเราก็หยิบดอกขึ้นมาค่ะ จิ้มที่ด้านหลังของดอกนะคะแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ดอกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะโดยรอบนะคะ เราทำไปจนครบทั้งหมด8ดอกนะคะ แล้วเราก็มาเก็บงานที่ด้านหลังได้เลยนะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะดอกที่ได้นะคะ หรือเพื่อนๆนะคะถ้าใช้เป็นลูกปัดเราก็ทำลักษณะเดียวกันค่ะก็คือร้อยลูกปัดไปตามฐานของพัดค่ะจนครบทั้งหมด8จุดนะคะแล้วเราก็เก็บงานเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เราเย็บดอกเสร็จหมดแล้วนะคะเราเย็บดอกเล็กนะคะมาโดยรอบของโมบายแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะทีนี้ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการติดกระดิ่งลมกันนะคะค่ะเราจะใช้เข็มโครเชต์เล็กนะคะช่วยนะคะในการเกี่ยวสายของกระดิ่งค่ะให้เราหักกึ่งกลางนะคะของตรงมุมที่เป็นสายของโมบายค่ะแบบนี้ค่ะแล้วก็แบบนี้นะคะเกี่ยวเอาเข็มจิ้มลงไปแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวสายของโมบายค่ะให้ผ่านห่วงที่เราจิ้มเอาไว้นะคะแบบนี้ทั้ง2เส้นเลยนะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราลองจับดูนะคะว่าได้กึ่งกลางแล้วหรือยังถ้าได้แล้วก็โอเคค่ะเราจะให้สายของกระดิ่งค่ะไปอยู่ด้านหลังของโมบายนะคะเราเอาเข็มจิ้มขึ้นมานะคะแล้วก็เกี่ยวสายของกระดิ่งค่ะลงห่วงไปนะคะที่ด้านหลังแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็เก็บนะคะปลายไหมของห่วงโมบายค่ะแล้วก็เก็บปลายไหมของสายโมบายให้เรียบร้อยเลยนะคะตามแนวงานด้านหลังตรงนี้ค่ะค่ะเราก็เก็บงานด้านหลังนะคะที่เป็นชายของสายโมบายนะคะแล้วก็เป็นสายของกระดิ่งนะคะเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะงานของเราก็ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีทำโมบายกระดิ่งลมของเรานะคะก็สำเร็จตามนี้ค่ะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะจะเกิดประโยชน์นะคะให้กับเพื่อนๆนะคะในการนำไปใช้นะคะในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะหรือทำเป็นของใช้ของฝากนะคะของที่ระลึกก็ได้ด้วยนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามานะคะแล้วก็กดติดตามให้กับทางช่องค่ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์สร้างสรรค์ให้กับช่องได้อ่านกันด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะก็ท้ายคลิปนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขค่ะกับผลงานที่เราได้สร้างสรรค์กับมือของเราเองนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ